มันถ่ายวิดีโอแต่เขาทำยูทูบ เหรอ จะทำยูทูบ เหรออร่อยอยู่นะเขาบอกเขาเพิ่งมาครั้งแรกร้านส้มตำนี่นะเขาบอกมาปีแรกก็คือเงียบเลยล็อกวางเต็มเลยเขาบอกเขาจะได้ตังค์ขึ้น 3,000นี่วันละ3,000หัดวันแรกคนเงียบหัดวันแรกคนเงียบนะ ก็เมื่อไหร่วันศุกร์นี่แหละเป็นมันร้อนท้องเหรอเป็นปวดท้องเหรอขอบคุณค่ะใช่หรือเปล่าทุกคนมีตัวเดียวนะตัวเดียวก็นั่งหนังกางเกงใช่น้ำตาลใช่ เที่ยวที่ไหนมาลืมกัน ลืมกางเกงนี่